แม่ลูกตัวผู้ครับพี่น้องสนใจอยากได้ไปไว้ก็จะลืมนะครับเด้อเพิ่นได้ลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับควายเด้อแม่เพิ่นสูง131 132นะครับแข้งขาหน้าตาดีครับแข้งหนาขาใหญ่ดีนี่ครับเป็นตะเลียงจะได้พี่น้องบ่มีตัวนี้จังหม่องครับควายหู้ครับจับได้บายได้ครับหนังหนาขาใหญ่คืออย่างได้ครับควายมึงนะครับหนาลื่นตื่นครับแม่ลูกเนี่ยอยากที่21,000 คะแนนเด้อพี่น้องเด้อ21ครับพี่น้องสนมกสนใจอยากได้ก็โทรมาครับนี่ครับลูกเพิ่นก็ใหญ่เด้อครับไก่เฉพาะแทงเข้าลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเอาสนใจโทรมาครับพ่อค้าเมืองสกลคนมานอนห้อยไผ่เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเด้ออยากที่21,000 คะแนนเด้อแม่บ้ากใหญ่ครับมึงเนี่ยสูงจนเทินสูง130 กว่าครับนี่ครับเป็นตะเลียงอยู่เด้อเอาสนใจโทรมาครับ0835359892ครับพ่อค้าเมืองสกลคนวานอนห้อยไผ่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อครับเด้อหู้ครับก้อยประกันตำหนิประกันความหู้ให้ครับเอาโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับผม